หัวข้อแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของการแนะนำนะครับว่าสมการเชิงอนุพันธ์คืออะไรนะครับสมการเชิงอนุพันธ์ก็คือสมการนะครับก็คือเป็นประโยคทางคณิตศาสตร์อันนึงนะครับที่มีเครื่องหมายเท่ากับและก็ในสมการตรงนั้นเนี่ยนะครับจะมีตัวแปรที่เราไม่รู้นะครับว่าตัวแปรตรงนี้หน้าตามันเป็นฟังก์ชันอะไรนะครับแล้วก็มันจะมีอนุพันธ์อยู่ภายในสมการอันนั้นด้วยนะครับผมยกตัวอย่างเช่นสมการอันนี้เป็นสมการเชิงอนุพันธ์เพราะว่ามีเครื่องหมายเท่ากับและก็มีอนุพันธ์อยู่ด้วยนะครับซึ่งสมการตัวนี้นะครับจะเป็นสมการที่เกี่ยวกับการเติบโตของจำนวนประชากรนะครับโดยที่ p ตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นฟังก์ชันของประชากรณเวลาต่างๆนั่นเองนะฮะแล้วก็ k อันนี้เป็นค่าคงที่ที่เกิดจากการแปรผันนะครับตัว k ตรงนี้เป็น carrying capacity นะครับหรือก็คือว่าเป็นจำนวนประชากรสูงสุดที่สามารถเกิดขึ้นมาได้ในสภาวะแวดล้อมอันนั้นนะฮะหรืออีกตัวอย่างหนึ่งของสมการเชิงอนุพันธ์ก็คือสมการที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของสปริงนั่นเองนะฮะก็จะเห็นได้ว่ามันมีเครื่องหมายเท่ากับดังนั้นเป็นสมการเชิงอนุพันธ์ก็คือมีอนุพันธ์อันดับที่2อยู่นะครับซึ่งสมการตัวนี้ใช้อธิบายเรื่องการเคลื่อนไหวของสปริงนะครับคือพอเราแก้สมการออกมาได้นะครับเราจะได้ฟังก์ชัน x ออกมานะครับโดยที่ตัว x ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นฟังก์ชันที่อธิบายครับว่าในจังหวะเวลาต่างๆเนี่ยนะครับสปริงเนี่ยมันจะไปอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็ m อันนี้เป็นมวลนะครับซึ่งถือว่าเป็นค่าคงที่ k อันนี้ก็ถือว่าเป็นค่าคงที่ของสปริงนะครับทีนี้ครับในส่วนประกอบของสมการเชิงอนุพันธ์นะครับก็จะมีคำต่างๆนะครับคำแรกก็คือ order หรือภาษาไทยใช้คำว่าอันดับของสมการเชิงอนุพันธ์ก็คืออนุพันธ์อันดับที่สูงที่สุดในสมการอันนั้นนะครับแล้วก็ solution ซึ่งก็คือเป็นผลเฉลยของสมการเชิงอนุพันธ์นะครับผลเฉลยของสมการเชิงอนุพันธ์จะเป็นฟังก์ชันนะครับว่าฟังก์ชันหน้าตาอะไรที่มันสอดคล้องกับสมการนะครับและก็อันถัดมานะครับก็คือเป็น initial condition ก็คือเป็นเงื่อนไขเริ่มต้นนะครับเงื่อนไขเริ่มต้นตรงนี้เนี่ยเขาก็จะให้มาครับว่าโอเคคำตอบนะก็คือเป็นฟังก์ชัน y เนี่ยนะฮะที่เวลา t 0เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ y 0อันนี้เป็นเงื่อนไขเริ่มต้นครับก็คือเราจะหาฟังก์ชันที่มันสอดคล้องกับเงื่อนไขตัวนี้นะครับแล้วก็คำว่า initial value problem นะครับภาษาไทยใช้คำว่าเป็นปัญหาค่าเริ่มต้นนะครับก็คือเป็นสมการเชิงอนุพันธ์ที่มาพร้อมกับเงื่อนไขเริ่มต้นนั่นเองนะครับผมยกตัวอย่างเช่นว่าไอ้เจ้าตัวตรงนี้นะครับมีสมการเชิงอนุพันธ์ก็คือก้อนนี้แล้วก็มีเงื่อนไขเริ่มต้นคือตัวนี้นะครับดังนั้นทั้งก้อนตรงนี้เรียกว่า initial value problem นะครับทีนี้ถามว่าอันดับของสมการเชิงอนุพันธ์คือเท่าไหร่เราก็มาดูที่สมการครับแล้วก็ดูที่อนุพันธ์อันดับสูงสุดในสมการนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าอนุพันธ์อันดับสูงสุดในสมการตัวนี้นะครับก็คืออนุพันธ์อันดับที่1นั่นเองนะครับดังนั้นอันดับของสมการเชิงอนุพันธ์อันนี้ก็คือเป็นอันดับที่1นั่นเองนะครับผลเฉลยก็คือเป็นฟังก์ชันที่สอดคล้องกับสมการเชิงอนุพันธ์ตัวตรงนี้กับค่าเริ่มต้นตัวตรงนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราลองดิฟ y นะครับเราก็จะได้ออกมากลายเป็น 6t ลบ3แล้วก็ดิฟ4เป็น0นะครับซึ่งเห็นได้ว่าสอดคล้องกับสมการตัวนี้และถ้าเกิดเราแทน t ลงไปด้วย0นะครับก็จะได้ค่า y เท่ากับ4ซึ่งก็สอดคล้องกับเงื่อนไขเริ่มต้นตรงนี้นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยกลายเป็นผลเฉลยของปัญหาค่าเริ่มต้นตัวนี้นะครับ